ชิมของหวานแล้วก็ของคาวที่มันอร่อยๆนะคะ แต่ว่าพอดีว่าฝนตกนะคะ ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกวันไหนที่ฝนไม่ตกเนี่ยน้องปานะคะก็จะพาไปกินของหวานที่องค์ฟ้าแล้วก็ของคาวนะคะ แต่ไม่ต้องเสียใจนะคะ ถ้าเราไม่ได้ไป แต่วันนี้เราก็จะมาให้ดูน้องหมาแทนค่ะ ไปดูน้องหมากันเลย ก็จะมี2กรงนะคะน้องหมาทั้ง2กรงตัวนี้นะคะชื่อว่าซิมโบค่ะอีกตัวหนึ่งกามฝูงค่ะแล้วก็ไอตัวนี้นะคะมาเวลไอตัวนี้นะคะตัวท็อปอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นเฉาก๊วยอันนี้ก็คือลองฟอบค่ะนี่ถ้าเราจะจับหมาถ้าเกิดว่าเราจะจับหมาหรือจับอะไรทุกชนิดเนี่ยก็ต้องล้างมือให้เรียบร้อยก่อนนะคะแต่เมื่อกี้เผลอพูดผิดค่ะงั้นขอล้าง